ชาวแม่เหี่ยกว่า100คนค่ะต้องออกมาคัดค้านไม่ให้มีการตั้งเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ในพื้นที่นะคะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีการตั้งเสาสัญญาณนี้มาเป็นเวลา20กว่าปีแล้วค่ะชาวบ้านมีความกังวลว่าสัญญาณโทรศัพท์อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ค่ะไม่เอายังไงก็จะไม่ยอมให้มีการต่อสัญญาติดตั้งเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือภายในหมู่บ้านอีกชาวบ้านแม่เหี่ยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่กว่า100คนที่ออกมารวมตัวกันเรียกร้องให้ทางศูนย์ดำรงธรรมและเทศบาลตำบลแม่เหี่ยเข้ามาตรวจสอบและยับยั้งการต่อสัญญาติดตั้งเสาสัญญาณโทรศัพท์ครั้งใหม่โดยเกรงว่าสัญญาณโทรศัพท์มือถือที่ส่งออกมาจะกระทบต่อสุขภาพเพราะตั้งแต่มีการตั้งเสานี้มามีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตจากการเป็นโรคมะเร็งเฉลี่ยปีละ1คนค่ะและบริษัทเอกชนเจ้าของเสาสัญญาณก็ยังไม่เคยเข้ามาทำประชาพิจารณ์สอบถามความคิดเห็นของชาวบ้านเลยแม้แต่ครั้งเดียวทางด้านป้ารัตนเมฆขลาเจ้าของพื้นที่ซึ่งให้เช่าเสาสัญญาณโทรศัพท์รับปากว่าจะไม่ต่อสัญญากับบริษัทเอกชนรายนี้อีกเพื่อความสบายใจของทุกคนในหมู่บ้านแต่ทางนี้ค่ะก็ต้องขึ้นอยู่กับข้อกฎหมายด้วยนะคะทางกสทช.บอกว่าชาวบ้านมีสิทธิ์ที่จะออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านไม่ให้มีการตั้งเสาสัญญาณโทรศัพท์ในพื้นที่ของพวกเขาได้ค่ะแต่ในกรณีนี้จะต้องรอให้หมดสัญญาก่อนนะคะส่วนสัญญาณโทรศัพท์มีผลทำให้เกิดมะเร็งได้หรือไม่นั้นยังไม่มีข้อสรุปทางวิชาการจริงๆค่ะ